บ่ายพ่อให้เปิดโบสถ์พร้อมกันก่อนทำไปทำมามีคนมานั่งกันเต็มโบสถ์ทำเอาข้าพเจ้าเหงื่อแตกขณะรู้สึกเขินอยู่ก็มีเสียงจากเบื้องบนว่าทำไปไอ้หนูพ่อใช้แล้วต้องทำได้สวดมนต์จบเริ่มนั่งสมาธิกันข้าพเจ้าขึ้นไปกราบองค์พระพุทธกษัตริย์ขอท่านโปรดคุมท่านที่นั่งอยู่ในโบสถ์นี้ด้วยแล้วเราก็ไปหาท่านแม่ถามท่านว่าทำไมถึงเห็นมือท่านชัดมากท่านว่าท่านคล้ายๆให้พรทุกครั้งที่มาหาข้าพเจ้าแวะมากราบท่านปู่พระอินทร์แล้วก็ขึ้นมากราบพระพุทธองค์อีกไปไหนก็ไปไม่ถูกได้ขอธรรมะจากท่านว่าที่ทำอยู่ก็ตรงจุดแล้วธรรมะไม่มีอะไรยุ่งยากแต่ขอก็จะให้ทุกเมื่อก็เห็นปรากฏเป็นภาพดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าท่านตรัสว่าเห็นแล้วให้เปรียบกับกายเราว่ามันเสื่อมสลายไปทุกวันไม่มีอะไรทรงสภาพจะไปยึดให้มันอยู่กับเราไปตลอดไม่ได้เช่นเดียวกับพระอาทิตย์ที่ตกแล้วก็ขึ้นใหม่แล้วก็ตกอีกจะไปยึดถือทำไมออกจากสมาธิแล้วพวกเรามากราบหลวงพ่อกันที่ศาลานวราชท่านว่าให้ข้าพเจ้าเสียค่าบูชาครู12 บาทแต่ทำหนเดียวตอน20 ทุ่มหลวงพ่อสอนมโนมยิทธิที่ศาลานวราชมีทั้งพระทั้งฆราวาสมาฝึกกันด้วยได้ยินเสียงล้มกันหลายปีข้าพเจ้าขึ้นไปกราบพระพุทธกษัตริย์แล้วลงมากราบท่านแม่จิตเข้าไปกอดเอวท่านเมตตาลูบหัวข้าพเจ้าแล้วว่าเป็นไงวันนี้โดนสอบจิตแล้วนะลูกนะเกือบตกเหมือนกันใช่ไหมหลวงพ่อท่านก็เกริ่นไว้แล้วจำคำหลวงปู่ปานท่านไว้สิลูกใครว่าเราดีถ้าเราเลวเสียแล้วเราก็ดีไปไม่ได้ใครว่าเราเลวถ้าเราดีเสียแล้วเราก็เลวไปไม่ได้ที่ลูกทำอยู่นั่นถูกแล้วเราเป็นเด็กต้องอ่อนน้อมเข้าไว้ส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องของบุญของกรรมเองนะลูกนะสอนเสร็จท่านแม่ให้ไปกราบท่านแม่ศรีไม่ตรัสอะไรมากก็เลยมากราบท่านปู่พระอินทร์วันนี้เป็นยังไงไม่รู้ไปนั่งกอดขาท่านร้องไห้ใหญ่ดีใจเหมือนจากท่านมานานจิตข้าพเจ้าคงรับเต็มที่มหาหลวงปู่ปานขอเรียนวิชา3จากท่านว่ากำหนดภาพพระอย่างที่เคยทำนั่นให้คล่องทำแค่นั้นก็ได้แล้วระหว่างคุยกับหลวงปู่เห็นนางฟ้าหน้าฉล่มมาฟ้อนชะม้าตาคล้ายๆเป็นเชิงยั่วเราทำทีเหมือนล้อยังไงก็ไม่รู้พอนึกว่าแหมหน้าตาถวานจังเธอก็ทำเหมือนเดิมอีกเราเห็นไม่ได้การก็เลยถอยมาหาหลวงพ่อท่านขอท่านดูนรกเห็นเทวทัตยืนตัวซีดแห้งหน้าตามีเลือดเกลอะปากเหมือนฉีกๆแหว่งหลวงพ่อว่าเอาดูแค่นี้พอนะจะดูเหมือนหลวงพ่อก็ไม่ได้ดูได้แค่ห่างๆกราบลาท่านมาหาท่านแม่ปุดอีกท่านว่าไม่รู้จะไปไหนหรือกลับมาหาแม่อีกแล้วชักตื้อไปไหนก็ไม่ถูกเลยกราบลาพระพุทธองค์ท่านแล้วก็กลับถอนสมาธิแล้วกราบถามหลวงพ่อท่านว่าต่อไปนี้กราบท่านแม่แล้วให้ท่านแม่พาเฝ้าพระก่อนแล้วมาหาท่านปู่พระอินทร์ขอให้ท่านหาคนพาไปเที่ยวให้แล้วก็พยายามเที่ยวเทวดา6 ชั้นพรหม16 ชั้นค่อยๆดูไปทีละชั้นหลวงพ่อบอกว่าพระพุทธกษัตริย์แม่พ่อฉันท่านว่ารัชนีแกได้พบปู่แล้วหลวงพ่อบอกว่าวันนี้มีพระอรหันต์ที่พระจุฬามณี70,000 องค์พระท่านว่าที่ยังไปกันไม่ได้เพราะ1เหนื่อยเกินไป2ตั้งใจจะไปมากเกินไปหลวงพ่อสงเคราะห์คุยให้กำลังใจจนเกือบ5 ทุ่มกลับมาแล้วพวกเรายังมาต่อกันที่อาคารเสริมสีอีกจนใกล้เที่ยงคืนจึงนอนตอนใกล้กลับห้องนี่หลวงพ่อบอกว่าฉันว่าจะฝึกมะมะพะทะให้รัชนีแต่พระท่านมาบอกว่ายังไม่ต้อง เ
ให้ฝึกอันนี้ให้คล่องเสียก่อนเป็นอันว่าพอฟังแล้วก็รู้สึกแห้งเหี่ยวอีกครั้งคิดแต่ว่าเรายังฝึกไม่ดีพอท่านจึงยังไม่สอนก็ต้องใช้ความพยายามฝึกวิธีนี้ต่อไปอีกและคิดว่าผู้นี้ก็คงต้องกลับกรุงเทพเลยตามที่ได้คิดเอาไว้เพราะถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็จะขอกลับไปฝึกที่บ้านตอนนอนคิดอย่างนี้ไปจนหลับไปวันอาทิตย์ที่28ขึ้น14ค่ำรู้สึกตัวตื่นนอนตอนเกือบตี 4ทันทีที่ลุกขึ้นก็หันขวับไปทางเรือนพักของหลวงพ่อเหมือนกับท่านเรียกชื่ออยู่แต่พอได้สติคืนก็หูใจว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับกรุงเทพแล้วใจมันหายหน่อยๆสักครู่ก็ได้ฟังเสียงเทศตามสายของหลวงพ่อฟังจบก็ได้อาบน้ำแล้วก็กรนอยากเข้าไปช่วยโรงครัวทำอาหารถวายหลวงพ่อถวายพระด้วยความตั้งใจอย่างแรงเพราะเห็นว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วได้ทำอะไรสนองคุณท่านบ้างโดยจะมีกำลังใจดีขึ้นทำเกือบเสร็จกำลังช่วยเขาจัดของหวานกับแม่ชีสุนีก็ได้ยินหลวงพ่อประกาศเรียกพร้อมคุณป้าลำม่อมให้หาดอกไม้3 สีธูป3 ดอกเทียนหนักบาท1 เล่มกับเงิน1 สลึงแล้วมาหาท่านที่ห้องพักตอนประมาณ8 โมงครึ่งถึง9 โมงเช้าพอท่านประกาศจบก็คิดว่าเอาละสิทำไงดีล่ะไม่แน่ใจว่าจะทำตามที่ท่านสอนได้ดีหรือเปล่าก่อนไปพบหลวงพ่อตามเวลาคุณป้าลำม่อมและข้าพเจ้าก็นัดกันทำสมาธิหน้าที่บูชาอาคารเสริมสีข้าพเจ้าอธิษฐานต่อองค์พระพุทธกษัตริย์ว่าการฝึกครั้งนี้ถ้าลูกจะได้นำไปใช้ในทางเป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์แล้วก็ขอให้ฝึกได้แต่ถ้าลูกจะนำไปใช้ในทางเป็นโทษต่อไปภายภาคหน้าก็ขออย่าให้ลูกเรียนรู้ได้เลยอธิษฐานจบก็ถามองค์พระพุทธกษัตริย์ท่านว่าการฝึกครั้งนี้คงจะต้องมีการได้เห็นแสงสว่างอะไรสักก่อนถึงจะฝึกไปได้ตามที่ได้รู้มาจากหลวงปู่ผู้มีพระกรรมฐานตอนนี้กลัวไปว่าถ้าเราไปเห็นแสงแล้วเราจะไม่แน่ใจว่ามันจะสว่างมากพอจึงได้กราบเรียนถามท่านว่าแสงนั้นควรจะสว่างขนาดไหนจึงจะมากพอในการฝึกนามพาทะได้ท่านก็แสดงให้ปรากฏเป็นแสงจ้าประกายพลึกที่หน้าผากข้าพเจ้าท่านตรัสว่าถ้าเห็นแสงจ้าขนาดนี้เรียกว่าจิตทรงเต็มที่แล้วใช้ได้ข้าพเจ้าไม่ลืมแวะมากราบท่านแม่ว่าทำได้แต่ใจก็ยังหวั่นว่ากลัวจะทำได้ไม่ดีเวลาประมาณ8 โมง 20 นาทีคุณป้ากับข้าพเจ้าก็มานั่งรอหลวงพ่ออยู่หน้าห้องท่านเห็นท่านนอนอยู่พวกเราก็เลยนั่งรอกันระหว่างรอก็ชวนกันคุยถึงความเก่าๆขอให้หายตื่นเต้นข้าพเจ้าเองรู้สึกตื่นเต้นมากแต่คุณป้าม่อมว่าเฉยๆข้าพเจ้าคิดไปว่าเกรงว่าจะทำได้ไม่ถูกคือเท่าที่หลวงพ่อท่านคิดไว้เพราะหลวงพ่อท่านบอกว่าจะฝึกนามพาทะให้เพราะคิดว่าจะไปกันได้เพราะว่าอย่างนั้นระหว่างที่มารอข้าพเจ้าก็ชวนกันคุยอะไรต่ออะไรไปตามเรื่องสักครู่หลวงพ่อก็ลุกออกมาท่านบอกว่าเห็นฉันนอนทำไมไม่เรียกก็เห็นยังไม่มากันก็เลยไปนอนความจริงเป็นที่รู้กันอยู่ไม่มีใครกล้าไปรบกวนท่านแน่นอนถ้าเห็นว่าท่านนอนอยู่อย่างนั้นหลวงพ่อก็พูดเป็นเชิงทักทายท่านให้เข้าไปในห้องท่านห้องนี้เป็นห้องทำงานของท่านพรมปูพื้นเป็นสีแดงสวยสดรู้สึกเหมาะในการทำกสิณมากข้าพเจ้าชักอยากมองพรมเป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้เข้ามานั่งในนี้นั่งสักครู่ก็หายตื่นเต้น
ท่านพูดให้ฟังว่าฉันมันติดนิสัยขี้เกียจฉันเอาตามอย่างพระพุทธเจ้าขี้เกียจเก็บวิชาความรู้พระพุทธเจ้าท่านว่าการปกปิดวิชาความรู้ไม่มีสำหรับเราหลวงพ่อท่านพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมและลงอักขระนะโมพุทธายะก่อนจะนั่งทำสมาธิหลวงพ่อให้ท่านทำน้ำมนต์ก่อนไว้พรมให้พวกเราที่จะฝึกกันดอกไม้บูชาของข้าพเจ้าวันนี้ก็เก็บเอาจากริมทางข้างที่พักของหลวงพ่อได้ดอกพุทธชาติบานไม่รู้โรยและบานชื่นหลวงพ่อให้พวกเราซึ่งแต่ละมีที่อำไพและพี่หมอยุ่งดูเพิ่มมาอีก2 คนทำให้ดูไม่เคร่งเครียดเกินไปนักให้พวกเราจุดธูปบูชาพระแล้วก็มาจุดเทียนในขันหลวงพ่อให้เอากระดาษปิดตาให้ภาวนานะมะพะทะข้าพเจ้าก็เริ่มกำหนดแสงนั้นทันทีทีแรกสว่างแต่จิตก็บอกว่ายังไม่เท่าที่พระพุทธกสบท่านบอกจึงกำหนดจับภาพนั้นสักครู่ก็เห็นแสงจ้าและได้ยินหลวงพ่อว่าถ้าเห็นแสงแล้วให้ไปกราบพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็กราบพระพุทธกสบกราบอยู่อย่างนั้นเห็นองค์ท่านใสเป็นประกายพฤกษ์พอหลวงพ่อสั่งสักครู่ท่านเดินมาถามว่าสว่างมากไหมตอบท่านว่าสว่างเจ้าค่ะพอจนท่านถามว่ากราบแล้วยังต่อไปนี้ขอบันทึกเป็นแบบถามตอบจะสะดวกดีกว่าก่อนที่จะได้เที่ยวหลวงพ่อให้กราบสมเด็จองค์ปฐมก่อนท่านถามข้าพเจ้าว่าที่กราบพระพุทธเจ้าในองค์ปฐมใช่ไหมข้าพเจ้าบอกว่าพระพุทธกสบเจ้าค่ะหลวงพ่อว่าราชนีมันไปหาปู่หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็มากราบสมเด็จองค์ปฐมตามหลวงพ่อสั่งสมเด็จองค์ปฐมท่านตรัสว่าที่นั่งอยู่นี่ลูกฉันทั้งนั้นมันฝึกเข้าอย่าท้อถอยและไม่ต้องน้อยใจหลวงพ่อถามท่านว่าพวกนี้จะมีทางฝึกไปกันได้ไหมไปกันได้หมดไหมท่านว่าได้ให้พยายามให้มากๆกว่านี้กราบหลวงปู่สิงห์ท่านยิ้มท่านว่าป้าอ๋อยเป็นลูกท่านแต่ไม่ใช่ลูกมเหสีเองหลวงปู่ชุ่มท่านก็มาท่านชี้ไม้เท้าลงมาที่ทุกคนกลายเป็นแสงเหมือนเพชรเม็ดโตๆคล้ายๆเป็นการให้พรหลวงพ่อให้ไปกราบหลวงปู่ตื้อตอนเข้าไปไม่เห็นท่านนอนอยู่พอข้าพเจ้ากราบเสร็จท่านก็ลุกขึ้นนั่งตอนลุกนั่งนี่เป็นชุดเต็มองค์ท่านเลยมีประกายเพชรแพรวๆหลวงพ่อบอกว่าขี้เกียจนี่เอาแต่นอนหลวงปู่ตื้อบอกว่าไม่รู้จะทำอะไรหลวงพ่อบอกว่าดีๆไม่ได้เทศนี่นะก็มากราบหลวงตาแสงเห็นวิมานของหลวงตาท่านอยู่แถวต้นถัดมาจากหลวงพ่อมาอีกทางซ้ายมือท่านว่าเรื่องสถานที่ไม่ต้องห่วงเมื่อป้าอ๋อยถามท่านว่าจะขยายสำเร็จไหมป้าอ๋อยถามว่าเรื่องปัจจัยท่านบอกว่ามันก็มาเองนั่นแหละหลวงพ่อบอกว่าขอบพระคุณที่ท่านให้สถานที่เป็นที่ปฏิบัติกันหลวงตาแสงว่าช่วยเต็มที่เลยหลวงพ่อฝากฝังท่านว่าให้ฉันช่วยคุมลูกหลานด้วยนะให้ปฏิบัติกันในระหว่างที่มาทำพระกรรมฐานทำให้ทำจิตให้สบายหลวงตาแสงบอกว่าไม่ต้องห่วงหลวงพ่อให้มากราบท่านแม่ศรีข้าพเจ้าบอกหลวงพ่อว่าเห็นท่านแม่ฉลององค์สีเขียวกับทองคือนุ่งเขียวห่มทองหลวงพ่อบอกว่าขอแม่เขาดูเต็มยศเลยนะท่านแม่บอกว่าจู้จี้หลวงพ่อเล่าว่าสมัยเป็นอดีตชาติแม่แกเขาดุเขาเก่งกว่าฉันนะไม่ใช่ฉันว่าเขานั่นแหละสอนฉันเขาเก่งท่านแม่ว่าอย่ามาพูดเรื่องความหลังหลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่อะไรหรอกลูกๆคุณจะได้รู้ท่านแม่ก็ย้อนว่าแล้วที่ว่านะว่าถูกหรือเปล่าล่ะหลวงพ่อว่าก็ถูกหลวงพ่อก็ยิ้มปนหัวเราะข้าพเจ้าผู้ฝึกรู้สึกพลอยชื่นชมยินดีในหลวงพ่อและท่านแม่มากนึกอะไรก็อดตื้นตันไม่ได้ใครบ้างที่ได้ยินแล้วจะไม่อยากตามพ่อตามแม่ที่ท่านแสนจะน่ารักไปที่จนถึงที่สุด
ท่านลงมาเราก็ลงมาถ้าท่านขึ้นแล้วใครจะไม่ยอมขึ้นก็ไปท่านมัทกุลบรีเทพบุตรพอขอเห็นท่านก็มายืนอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้าจุดตอนนั้นว่าท่านสวยท่านหล่อเพราะท่านเห็นท่านยืนเตะท่าหน้าท่านน่าดูไม่มีใครเรียนเหมือนพอชมท่านยิ้มนิดๆยิ้มเพียงนิดเดียวซึ่งไม่ยิ้มแฉ่งอย่างไร้ท่าไร้ทางหลวงพ่อบอกว่าแต่งกับไอ้เปียกเอาไหมพวกเราหัวเราะกันสนุกสนานตอนนี้หลวงพ่อให้มาดูที่สระโบกกรณีด้านหน้าสระข้าพเจ้าเห็นมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งมีทั้งทองทั้งเพชรตัวยิบระยับในสระเห็นนางฟ้ากำลังสงสนานกันดูน่าสนุกไม่มีการแบ่งเขตว่าท่าไหนของฉันท่าไหนของเธอเราเธอทั้งหลายดูรักใคร่กันจริงๆมีนางหนึ่งเผยโฉมยิ้มแป้นให้เห็นที่ขอบสระปรากฏว่าเป็นเพื่อนสนิทถามชื่อเธอว่าชื่อเธอคือดาราวดีเธอว่าพวกเธอก็รอพวกเราไปเหมือนกันแต่จะตามไปจะอยู่คอยช่วยก่อนหลวงพ่อว่าดีจริงๆเธอเป็นเพื่อนแท้ของพวกเราจริงๆซะด้วยเห็นเพื่อนตามพ่อลงมายังอุตส่าห์รอไม่รีบโกยล้ำหน้าไปก่อนเดินไปเดินมาท่านแม่จิตลงมาโปรดสงเคราะห์ด้วยวันนี้เห็นฉลององค์ของท่านแม่เป็นทองผสมเพชรวิจิตรงดงามจนหาในเมืองมนุษย์ไม่ได้จริงๆท่านลูกหัวลูกไหล่ตามภาษาแม่ลูกหลวงพ่อว่าท่านรับขวัญลูกความจริงท่านคงคิดว่าท่านรอเวลานี้มานานแต่ลูกมันดันโง่ซะอยู่ตั้งหลายปีทั้งที่ได้ทราบพระนามท่านจากหลวงพ่อนานแล้วหลวงพ่อว่าให้ท่านพาเดินชมสวนนันทวันใช่ไหมหลวงพ่อถามว่าทางเดินเป็นสีอะไรข้าพเจ้าตอบหลวงพ่อว่าเป็นทองแต่ไม่ใช่ทองล้วนเป็นทองละเอียดผสมเพชรละเอียดปนกันคล้ายๆอย่างนั้นหลวงพ่อว่าใช่ท่านแม่พาเดินไปเรื่อยๆดูสบายใจจริงๆดูท่านไม่รีบร้อนอะไรเดินไปเย็นๆเหมือนเราเดินทอดน่องเดินเล่นกันสองข้างทางมีดอกไม้กระจุมกระจิ๋มดอกดูน่ารักหลวงพ่อบอกว่าท่านแม่สีก็ชอบดอกไม้เล็กๆตามเดินนี่มาพบนางฟ้าที่ตามที่ประวัติท่านกล่าวไว้ว่าท่านถวายดอกบัวพระพุทธเจ้าผลบุญอันนี้ได้เกิดมาเป็นนางฟ้าเธอชื่อสาสจีพอข้าพเจ้าเห็นเธอครั้งแรกเธอนั่งเขย่งก้มหน้าเด็ดดอกไม้อยู่เมื่อท่านแม่จิตเดินผ่านและหยุดคุยด้วยดูเหมือนเป็นการทักทายเฉยๆท่านสาสจีดูจะเกรงท่านแม่แต่ท่านแม่เมตตาเธอมากข้าพเจ้าเห็นแล้วทำไมเป็นนึกสงสารได้ก็ไม่รู้ทั้งที่เห็นวิมานของเธอสูงกว่าพระราชวังอีกและเธอมีบริวารถึง300หลวงพ่อว่านับว่าเยี่ยมแล้วไม่ต้องอายหรอกหลวงพ่อว่านางฟ้าองค์นี้เป็นองค์ที่มีบุญบารมีน้อยที่สุดคือระหว่างเป็นมนุษย์นี่เป็นคนยากจนมากเวลาพระท่านมาก็ไม่มีอาหารจะถวายเวลามีอาหารถวายท่านพระท่านก็ไม่มาวันสุดท้ายนี่ท่านสาสกีนี่ทราบว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จผ่านมาที่ตำบลที่บ้านโพพักอยู่นึกว่าไม่มีอะไรจะถวายพระก็จะไปเด็ดดอกโบกถวายพระจิตตั้งไว้อย่างนั้นแต่ก่อนที่จะได้ถวายก็มาโดนก็ตายซะก่อนผลบุญด้วยดวงจิตที่บริสุทธิ์แท้ๆอย่างนี้ยังได้มาเกิดเป็นนางฟ้าท่านแม่พาเดินเย็นๆเหมือนสบายใจท่านคงเมตตาพามาเดินให้รับรู้บรรยากาศบนนั้นบ้างเพราะเห็นลูกทุกข์โศกกับโรคมามากแล้วก็ได้หลวงพ่อให้มากราบพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรข้าพเจ้านึกขอได้พบท่านก็เห็นท่านทันทีพอเห็นท่านครั้งแรกมีความรู้สึกบอกไม่ถูกมันอยากจะร้องไห้ก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคะหนูเห็นพระโมคคัลลาแล้วอยากร้องไห้หลวงพ่อว่าเอาอยากร้องก็ร้อง
นึกแค่นั้นก็ปล่อยโฮออกมาสักครู่เดียวข้าพเจ้าก็บอกหลวงพ่อว่าท่านว่าอย่ามัวแต่มานั่งร้องเสียเวลาคนอื่นหลวงพ่อก็หัวเราะหลวงพ่อว่าไม่ร้องก็อย่าร้องท่านก็หัวเราะเล่นวันนั้นดูเล่นกับคุยกันสนุกหลวงพ่อท่านเมตตาโปรดสงเคราะห์ให้พวกเราได้สนุกสนานเหมือนได้พบเพื่อนเก่าๆญาติเก่าๆท่านโมคคัลลาท่านว่าเรื่องวิเศษเล่นกันพอหอมปากหอมคอข้าพเจ้าเข้าไปกราบท่านเป่าให้ที่หัวก่อนกราบหลวงพ่อให้มากราบสมเด็จองค์ปัจจุบันท่านตรัสว่ามาหาฉันปิดท้ายหรือหลวงพ่อหัวเราะหลวงพ่อบอกว่าให้ขอธรรมะที่ท่านจะโปรดสงเคราะห์ให้เป็นพิเศษท่านจะโปรดไหมท่านตรัสปิดท้ายสั้นๆว่ากิเลสหมดใจให้ตัดขันธ์ห้าตอนกลางคืนพวกเราก็มาฝึกกันที่ศาลานวราชข้าพเจ้ารู้สึกว่าสมเด็จองค์ปฐมท่านเสด็จมาแทนหลวงพ่อองค์แรกเลยตั้งแต่ตอนท่านสักเควันนี้หลวงพ่อว่าข้าพเจ้าว่ารัชนีแกไม่ได้ไปชั้นจาตุมหาราชใช่ไหมรับท่านว่าใช่เจ้าค่ะท่านยิ้มแล้วว่าฉันรู้ท่านพูดแค่นี้ข้าพเจ้าก็รู้สึกอุ่นใจรู้สึกว่าเราไปไหนหลวงพ่อท่านรู้หมดเป็นการทดสอบตัวเรากับท่านไปด้วยว่าเราไปจริงท่านว่ายังเที่ยวไม่เป็นไปเฉยๆนี่มันธรรมดาไปถ้าไปต้องค้นให้ทั่วให้ถามท่านทำความดีอะไรมาถึงมีวิมานอย่างนี้อย่างนั้นจะได้เป็นบทเรียนได้เป็นข้อเตือนใจของมนุษย์ทุกวันนี้วันนี้ทั้งคุณป้าละม่อมและข้าพเจ้าก็ไปเที่ยวที่เก่าอีกนั่นแหละที่เพิ่มก็คือข้าพเจ้าเข้าไปกราบหลวงปู่สดท่านพ่อขุนศรีท่านพ่อนเรศวรท่านพ่อขุนรามและท่านเทพทิพย์ก่อนจะกลับห้องพักหลวงพ่อสอนว่ากลับไปนี่อย่าเพิ่งไปรับภาษาชาวบ้านนะมีอะไรต้องถามพระพุทธเจ้าก่อนถ้าท่านอนุญาตจึงช่วยเหลือได้และท่านพูดให้พูดแค่ไหนก็ต้องพูดแค่นั้นและอย่าถามซ้ำวันจันทร์ที่29ขึ้น15ค่ำวันนี้ขึ้นมากราบสมเด็จองค์ปฐมและขออนุญาตท่านลงมาเที่ยวท่านว่าไปเถอะลงมาชั้นจาตุก่อนตามที่หลวงพ่อบอกมานิดเดียวก็คิดถึงท่านแม่จิตเลยมากราบท่านก่อนกราบท่านแม่ศรีด้วยท่านให้พี่พรทิพย์พามาเที่ยววันนี้ดูพี่พรทิพย์จะสุขุมขึ้นเหมือนเกรงท่านแม่ศรีอยู่ท่านพาเที่ยวดูวิมานที่ดาวดึงส์ข้าพเจ้าก็ไล่ไปเลยตั้งแต่หลังที่เห็นใกล้ที่สุดดูกันมาเรื่อยๆตามที่ถามท่านพระตั้งพระนามท่านและความดีของท่านองค์แรกที่ถามท่านว่าพระนามท่านคือโสมวดีท่านว่าบุญผลกุศลที่เห็นเด่นชัดก็คือท่านถวายสังฆทาน1 ครั้งเท่านั้นนอกนั้นท่านก็ไม่ได้ทำบุญอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นักองค์ต่อมาท่านว่าท่านชื่อนันทะข้าพเจ้าเรียกท่านว่านันทะเทพบุตรท่านว่าท่านชอบทำอาหารมากทำครั้งไหนก็อดนึกจะแบ่งและเลี้ยงพระไม่ได้สวดทรงท่านสะโอดสะองเครื่องทรงดูเป็นทองและเพชรละเอียดงามดีจังท่านให้ข้าพเจ้าโยนโฉมท่านอยู่นานเหมือนกันพอจะไปดูที่วิมานหลังอื่นท่านก็ยังมาให้เห็นอีกก็เลยคิดว่าชักจะยังไงเสียแล้วก็เลยรีบกราบท่านถามวิมานหลังถัดไปจะเห็นถัดไปหรือยังไงก็ไม่รู้ไปเห็นว่าพระนางสามาวดีท่านมาท่านสวยเต็มไปหมดทุกส่วนท่านว่าเธอรู้ประวัติฉันแล้วนี่ไม่ต้องบอกกันแล้วแสดงว่าท่านมาให้ชื่นใจเฉยๆและก็เป็นความกรุณาของท่านมีนางฟ้าองค์หนึ่งข้าพเจ้าได้ถวายอุทิศส่วนกุศลไปให้พอมาเจอท่านข้างบนนี้ท่านก็เลยส่งผ่านดอกไม้มีดอกไม้มาส่งให้ท่านบอกว่าเป็นความรู้สึกว่าท่านได้ขอบคุณที่ได้อุทิศส่วนกุศลให้ท่าน
ต่อมาก็ได้มาเที่ยวที่ชั้นจาตุท่านพี่พรที่พามาเที่ยวการเที่ยวอะไรชั้นต่างๆนี่หลวงพ่อบอกว่าให้ศึกษาไปด้วยเพื่อจะเป็นบทเรียนกับเราว่าบนนั้นท่านมีวิมานสวยแค่ไหนทำความดีขนาดไหนเพื่อที่จะได้เป็นข้อเตือนใจสำหรับเราในการกระทำความดีว่ามันมีผลไปถึงแน่ๆแล้วแต่ว่าบารมีใครสร้างสมมามากแค่ไหนการมาเที่ยวชั้นจาตุนี้จะขอบันทึกในม้วนต่อไปเพราะกลัวว่าจะไปขาดตอนที่กลางคันชั้นจาตุนี้เป็นชั้นที่ชั้นสวรรค์ชั้นล่างสุดมีท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นเรียกว่าเป็นผู้คุมชั้นนี้ทั้งหมดข้าพเจ้าจะขอเล่ารายละเอียดในเทปม้วนถัดไป